วัสดีค่ะต้อนรับทุกท่านค่ะเข้าสู่รายการวลัยลักษณ์รักสุขภาพค่ะตอนนี้นะคะที่ฉันอยู่ณคลินิกจักษุโรงพยาบาลศูนย์การแพทย์มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ค่ะมารับความรู้เกี่ยวกับโรคจุดรับภาพเสื่อมค่ะซึ่งได้รับเกียรติจากผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์จักริดจูห้องนะคะจักษุแพทย์สาขาจอประสาทตาและวุ้นตาค่ะมาให้ความรู้กับทุกท่านในวันนี้ค่ะดวงตาของคนเรานะครับมีความสำคัญมากเลยครับเนื่องจากว่าดวงตาเนี่ยเป็นอวัยวะที่ใช้ในการรับประสาทสัมผัสหลักของมนุษย์นะครับเราใช้สายตาในการใช้ชีวิตประจำวันในทุกๆวันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าสายตาเรามีความเสื่อมหรือว่าใช้งานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพเนี่ยแน่นอนว่าย่อมกระทบต่อการใช้ชีวิตประจำวันของเราอย่างแน่นอนครับโรคที่เกี่ยวกับดวงตาที่เจอได้บ่อยนะครับจริงๆมีเยอะมากเลยครับแต่ว่าถ้าโฟกัสไปที่ว่าโรคที่ทำให้ตาบอดนะครับก็จะมีหลักๆเนี่ยก็จะมีอันดับ1ก็คือโรคต้อกระจกครับอันดับที่2คือต้อหินอันดับที่3เนี่ยก็คือโรคจุดรับภาพชัดเสื่อมนะครับแล้วก็โรคเบาหวานขึ้นจอประสาทตาครับก่อนอื่นที่จะอธิบายโรคจุดรับภาพเสื่อมครับผมโชว์เรื่องของการวิภาคของตาคร่าวๆให้เห็นก่อนนะครับอันนี้คือรูปดวงตามนุษย์นะครับข้างหน้าสุดเนี่ยก็คือกระจกตานะครับขาวๆตรงนี้ก็คือตัวตาขาวนะครับข้างหลังสุดเนี่ยก็คือตัวขั้วประสาทตาที่จะยื่นต่อไปกับสมองนะครับคราวนี้ถ้าเกิดเราลองตัดขวางลูกตาออกมาเป็นแบบนี้นะครับดึงออกมาเนี่ยเราจะเห็นว่าเหมือนเดิมครับข้างหน้าคือกระจกตานะครับข้างในลูกตาแดงๆอันนี้นะครับอันนี้แหละคือจอประสาทตาทั้งหมดนะครับจอประสาทตาเนี่ยจะส่งสัญญาณภาพนะครับมารวมกันเป็นกระจุกของไฟเบอร์เพื่อจะส่งไปที่สมองนะครับอันนี้คือขั้วประสาทตานะครับนี้เวลาแสงมันตกกระทบเนี่ยครับมันจะผ่านกระจกตานะครับผ่านเลนส์ที่อยู่ตรงกลางตรงนี้นะครับโฟกัสแสงไปที่จุดรับภาพชัดที่สุดของจอประสาทตาเราเรียกว่าแมคูล่านะครับอยู่บริเวณประมาณนี้นะครับซึ่งตัวที่จะมีความสำคัญเนี่ยที่สุดก็คือตรงจุดรับภาพชัดนี่แหละครับแล้วก็โอกาสที่จะเกิดโรคความเสื่อมของจอประสาทตาได้มากที่สุดแน่นอนว่าก็ต้องเกิดในจุดที่ใช้งานได้มากที่สุดก็คือตรงจุดรับภาพชัดครับเพราะฉะนั้นโรคนี้เนี่ยก็เลยเจอได้เยอะมากในคนที่อายุเยอะโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่อายุมากกว่า50 ปีครับก็จะเกิดความเสื่อมของจุดรับภาพชัดได้มากเนื่องจากว่าโรคนี้เนี่ยเป็นโรคที่เกิดตรงบริเวณจุดรับภาพของจอประสาทตาครับดังนั้นอาการเริ่มต้นเนี่ยก็จะเริ่มจากตรงเซนเตอร์ของภาพเลยครับก็คือจะเริ่ม1อาจจะมีอาการเห็นเป็นภาพเงาดำๆอยู่ตรงเซนเตอร์ตรงจุดกลางของภาพครับอันที่2อาจจะเห็นภาพบิดเบี้ยวครับจากเดิมที่เรามองเห็นเส้นตรงๆเส้นอาจจะคดงอนะครับอันที่3เนี่ยก็คือถ้าเกิดเป็นเยอะแล้วนะครับภาพตรงกลางอาจจะหายไปเลยครับเช่นเวลาเราเห็นภาพมองเพื่อนหรือว่ามองคนนะครับหน้าเขาเนี่ยเราอาจจะไม่เห็นเราอาจจะเห็นแค่ตรงขอบรอบนอกที่เห็นตัวเห็นแขนเห็นขาแทนแต่ว่าหน้าหายไปสาเหตุที่แน่ชัดเนี่ยยังไม่ได้มีการระบุอย่างชัดเจนครับแต่ว่าปัจจุบันนี้เราค้นพบว่ามีความเสี่ยงหลายๆปัจจัยที่ทำให้เกิดโรคจุดรับภาพเสื่อมครับอันดับแรกเลยก็คือเรื่องของอายุครับเพราะว่าโรคนี้เป็นโรคของความเสื่อมเพราะฉะนั้นถ้าเราอายุมากขึ้นเกิดความเสื่อมของจอประสาทตามากขึ้นก็จะเป็นมากขึ้นเราพบว่าคนที่มีอายุมากกว่า50 ปีเนี่ยมีโอกาสที่จะเกิดจุดรับภาพเสื่อมได้มากกว่าคนที่อายุน้อยนะครับอันดับที่2ก็คือเรื่องของการใช้ชีวิตครับเราพบว่าคนที่มีการสูบบุหรี่นะครับจะมีโอกาสที่จะเกิดโรคจุดรับภาพเสื่อมได้มากกว่าคนที่ไม่สูบอันดับ3ก็คือเรื่องของโรคประจำตัวครับเราพบว่าคนที่มีโรคประจำตัวที่ทำให้กลุ่มหลอดเลือดมันแข็งนะครับเช่นความดันโลหิตสูงไขมันในเลือดสูงนะครับแล้วก็กลุ่มโรคหลอดเลือดหัวใจเนี่ยมีโอกาสที่จะเป็นโรคนี้ได้มากกว่าครับนอกจากนี้แล้วยังมีเรื่องของกรรมพันธุ์ครับเราพบว่าคนที่มีคนในครอบครัวเป็นเช่นพ่อแม่เป็นครับมีโอกาสที่จะเป็นโรคนี้ได้มากกว่าคนอื่นๆถึง2 เท่า
เมื่อพูดถึงเรื่องของการรักษานะครับโรคสุขภาพเสื่อมเนี่ยจะแบ่งออกเป็น2กลุ่มใหญ่ๆกลุ่มแรกก็คือเสื่อมแบบแห้งครับภาษาอังกฤษเรียกว่า dry AMD แล้วก็การเสื่อมแบบเปียกนะครับภาษาอังกฤษเรียกว่า wet AMD การเสื่อมแบบแห้งเนี่ยครับการรักษาในปัจจุบันเนี่ยยังไม่มีวิธีการรักษาครับมีแค่เพียงวิธีการชะลอไม่ให้มันเป็นมากขึ้นนะครับงานวิจัยในปัจจุบันเนี่ยพบว่าการกินวิตามินบางอย่างนะครับช่วยชะลอโรคจุดรับภาพเสื่อมแบบแห้งเนี่ยได้ครับนอกจากนี้แล้วเนี่ยยังมีวิธีการฉายแสงนะครับแสงความยาวคลื่นเฉพาะบางอันเนี่ยสามารถที่จะชะลอไม่ให้จุดรับภาพชัดเสื่อมเนี่ยเป็นมากขึ้นได้ครับในกลุ่มของจุดรับภาพชัดเสื่อมแบบเปียกนะครับเราพบว่าในปัจจุบันนี้เนี่ยมีวิธีการรักษาหลากหลายนะครับอันดับแรกก็คือการฉีดยาเข้าวุ้นตานะครับการรักษาวิธีนี้เนี่ยเป็นวิธีการรักษาที่เจอได้มากที่สุดในปัจจุบันนะครับอันดับที่2เนี่ยคือการรักษาโดยใช้แสงเลเซอร์ซึ่งมีทั้งเลเซอร์เย็นแล้วก็เลเซอร์ร้อนครับสุดท้ายก็คือการผ่าตัดในกรณีที่เป็นเยอะมากนะครับมีการแตกของเส้นเลือดหรือว่ามีเลือดออกในตาเนี่ยก็อาจจะต้องไปถึงขั้นการผ่าตัดก็ได้ครับในการป้องกันโรคจุดรับภาพเสื่อมนะครับก็เราก็ย้อนกลับไปดูเรื่องของปัจจัยเสี่ยงนะครับปัจจัยเสี่ยงที่เราเจอนะครับก็จะมีทั้งอันที่ปรับได้และอันที่ปรับแก้ไม่ได้แน่นอนเรื่องของอายุเนี่ยเป็นเรื่องที่ปรับแก้ไม่ได้ใช่ไหมครับทุกคนมีอายุที่มากขึ้นความเสื่อมย่อมมากขึ้นเป็นธรรมดาแต่ว่าอันที่ปรับได้เนี่ยอันดับแรกเลยก็คือเรื่องของบุหรี่ครับถ้าใครก็ตามที่ยังสูบบุหรี่อยู่นะครับก็หมอก็อยากให้พยายามลดนะครับแล้วก็เลิกบุหรี่เนื่องจากว่าบุหรี่เนี่ยมีสาเหตุปัจจัยเสี่ยงที่สำคัญมากที่ทำให้เกิดโรคจุดรับภาพเสื่อมอันที่2ก็คือเรื่องของการออกกำลังกายครับเราพบว่าการออกกำลังกายเนี่ยช่วยป้องกันกลุ่มโรคที่ทำให้เกิดหลอดเลือดแข็งไม่ว่าจะเป็นความดันนะครับเบาหวานหรือว่าโรคของหลอดเลือดหัวใจซึ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกิดจุดรับภาพเสื่อมดังนั้นถ้าเราป้องกันสาเหตุเหล่านี้ได้เราก็ป้องกันไม่ให้เกิดโรคจุดรับภาพเสื่อมได้อันที่3ก็คือเรื่องของอาหารการกินครับจากที่บอกไปแล้วว่ามีวิตามินบางอย่างที่สามารถชะลอไม่ให้โรคจุดรับภาพเนี่ยมันเสื่อมมากขึ้นกว่าเดิมได้ครับวิตามินเหล่านี้มีอะไรบ้างครับวิตามินซีวิตามินอีครับตัวกลุ่มเบต้าแคโรทีนนะครับแล้วก็คอปเปอร์สังกะสีทองแดงครับเหล่านี้อยู่ในไหนบ้างนะครับก็คืออยู่ในพวกผักใบเขียวนะครับเช่นคะน้าปวยเล้งนะครับตำลึงนะครับรวมไปถึงผักที่มีสีส้มสีเหลืองนะครับเช่นแครอทฟักทองนะครับแล้วก็เบอร์รี่ต่างๆเนี่ยอันนี้ก็อุดมไปด้วยวิตามินที่เป็นสารต้านอนุมูลอิสระซึ่งสามารถที่จะป้องกันกลุ่มโรคเหล่านี้ได้ใครก็ตามครับที่มีอาการผิดปกตินะครับแล้วก็อยากจะมาพบจักษุแพทย์นะครับก็แนะนำให้มาใช้บริการที่โรงพยาบาลศูนย์การแพทย์มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ได้นะครับคลินิกตาที่เราเนี่ยมีเปิดในเวลาราชการทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ครับ 8:30 ถึง 4:30 นะครับนอกจากนี้เนี่ยยังมีคลินิกนอกเวลาราชการด้วยนะครับก็ใครก็ตามที่อยากจะเข้ามารักษาเนี่ยแนะนำให้โทรเข้ามาก่อนนะครับที่เบอร์ 075-479-999 ครับเพื่อดูว่าหมอมีคิวว่างวันไหนนะครับแล้วก็สามารถทำนัดเข้ามาได้ครับคลายกังวลใจแล้วค่ะหายกังวลไปเลยเกี่ยวกับสุขภาพตานะคะในวันนี้ค่ะรายการวลัยลักษณ์รักสุขภาพค่ะต้องขอบพระคุณเป็นอย่างสูงผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์จักริดจูห้องนะคะจักษุแพทย์สาขาจอประสาทตาและวุ้นตาโรงพยาบาลศูนย์การแพทย์มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ค่ะที่ให้ความรู้กับพวกเราในวันนี้ค่ะทั้งนี้นะคะฝากทุกท่านค่ะกดไลค์กดแชร์และก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะทุกท่านสามารถติดตามรายการของเราได้ทางเพจของรายการวลัยลักษณ์รักสุขภาพและเพจของศูนย์บริการวิชาการมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ค่ะทั้งนี้วันนี้รายการของเราหมดเวลาลงแล้วค่ะดิฉันและทีมงานศูนย์บริการวิชาการต้องขอลาทุกท่านไปก่อนพบกันใหม่ในครั้งหน้าค่ะสวัสดีค่ะ